วิธีการอาบน้ำลูกน้อยการอาบน้ำให้ลูกทุกวันเช้าเย็นถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณแม่จะต้องทำทุกวันคุณแม่จะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการอาบน้ำให้พร้อมโดยวางไว้ใกล้มือมากที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับอาบน้ำคุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้อาบน้ำและสระผมในขวดเดียวและมีความอ่อนโยนโดยเฉพาะกับดวงตาซึ่งไม่ต่างจากน้ำบริสุทธิ์และผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วเท่านั้นขั้นตอนการเตรียมน้ำในอ่างเตรียมน้ำอุ่นในอ่างให้มีความสูง 2-3 นิ้วทดสอบอุณหภูมิของน้ำด้วยข้อศอกหรือหลังมือน้ำจะต้องไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปคุณแม่ควรเตรียมอุปกรณ์การอาบน้ำให้พร้อมก่อนเริ่มอาบน้ำและสระผมให้ลูกค่ะคุณแม่ควรสระผมให้ลูกอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งโดยใช้ผ้าขนหนูห่อตัวลูกไว้อุ้มลูกไว้เหนืออ่างน้ำเล็กน้อยแล้วแนบลูกไว้ข้างลำตัวใช้มือข้างหนึ่งประคองศีรษะลูกไว้เน้นที่ความปลอดภัยของลูกน้อยเป็นสำคัญจากนั้นใช้มืออีกข้างวักน้ำชโลมศีรษะค่อยๆใช้สบู่ทำความสะอาดศีรษะลูกจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วใช้ผ้าขนหนูซับน้ำให้แห้งสำหรับขั้นตอนการอาบน้ำเริ่มด้วยการค่อยๆหย่อนลูกน้อยลงในอ่างใช้มือข้างหนึ่งประคองส่วนหัวและลำคอไว้ค่อยๆราดน้ำลงบนตัวลูกทีละน้อยล้างฟองออกให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าฟองน้ำหรือผ้าขนหนูที่สะอาดจากนั้นเช็ดตัวลูกน้อยด้วยผ้าขนหนูอย่างเบามือหากมีน้ำมูกหรือขี้ตาแห้งติดอยู่ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆให้ขี้ตาแห้งนุ่มขึ้นแล้วค่อยเช็ดออกทาโลชั่นเพื่อให้ผิวลูกน้อยชุ่มชื้นทาแป้งในบริเวณที่ง่ายต่อการอับชื้นเช่นข้อพับต่างๆและลำคอเพื่อให้ลูกน้อยสบายตัวตลอดวันค่ะพบกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับลูกน้อยได้ที่ Facebook Johnson Baby Club